ขอถามชื่อเล่นหน่อยครับชื่ออะไรครับยูฮะผักกาดนะครับปี 2022 มีอะไรที่ประสบความสำเร็จไปบ้างครับถ้าถามเรื่องนี้ไม่มีเลยฮะอะไรอ่ะก็ได้โรคเพิ่มมาอีก1 โรคก็มีโรคประจำตัวฮะได้โรคเพิ่มมาอีก1 โรควัดโรคอะไรอ่ะเนี่ยล่าสุดแขนแตกอันนี้ก็ปวดแขนอีกเนี่ยทำไมถึงปวดแขนนะไม่แบบว่ามันเกิดอุบัติเหตุช่วงต้นปีนี่แหละค่ะก็เลยแบบว่ามีปัญหาร่างกายนิดหน่อยไม่ทำอะไรมาครับล้มเหรอสะดุดล้มแล้วก็กิ้งแต่มันอยู่กลางจริงดิแต่มันอยู่กลางถนนก็เลยแบบว่ามันก็เลยแรงนิดนึงเพราะแบบจากเกาะกลางถนนอะลงมาถนนอะไรเงี้ยแล้วมันก็กิ้งแล้วมันก็เลยแรงนิดนึงมันลื่นเหรอครับมันแบบฝนตกเหรอแล้วว่าแบบมันไม่ใช่ฝนตกคือฟุตบาทมันไม่เท่ากันแล้วเราก็มองถนนไงแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้ดูแบบว่าไม่ได้ดูเท้าอ่ะเราก็ก้าวเลยแล้วฟุตบาทไม่เท่ากันเราก็ไปเลยเราก็จะไม่เป็นอะไรหรอกถ้าเราไม่กิ้งประเด็นคือเรากิ้งมันก็เลยกลายว่ามันก็เลยลงแรงก็แบบเราไปอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอไม่ได้เข้าแต่คิดว่าจะต้องเข้าแล้วเพราะว่าเอฟเฟกต์แบบว่าเราคิดว่าไม่เป็นอะไรตอนนั้นเอฟเฟกต์มันเยอะมันเริ่มลาวแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือนานยังครับเพิ่งอาทิตย์หนึ่งใช่โอเคต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะถ้าปวดขนาดนี้แล้วปีหน้าเราแบบมีแผนปีหน้าไหมไอ้ปีนี้ดิ2023แผนเกี่ยวกับจะทำอะไรต้องถามว่าแผนเกี่ยวกับอะไรแบบจะทำอะไรบ้างโดยทั่วไปในปีนี้จริงๆเป็นคนที่ทำงานเยอะทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแผนที่จะทำไปเยอะแยะไปหมดอย่างตอนนี้เราเป็นอาชีพหลักเราเป็นอีดิเตอร์ก็จริงแต่อย่างวันนี้ก็แบบเราลงวันหยุดเราก็ไปถ่ายภาพเพิ่งไปถ่ายภาพมาก่อนหน้าถ่ายภาพเราก็รับแต่งหน้าไว้คิวนึงแล้วก็ไปถ่ายภาพแล้วก็กลับมางานคอร์สตอนเย็นเราก็ไปขายของอยู่คนเดินอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับแบบมันก็วนๆอ่ะบางทีแบบว่านิยายเราเขียนเราก็เขียนขายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ะทำเยอะมันก็เลยแปลว่าจะต้องจับอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีดิเตอร์นี่คือวิดีโออีดิเตอร์เหรอครับใช่ค่ะเป็นใช้โปรแกรมอะไรครับจริงๆก็ใช้ได้หมดนะแต่หลักๆที่แบบว่าของที่โคกับของที่เขาใช้ก็เป็นพรีเมียร์โปรวิดีโออีดิเตอร์นี่คือแบบทำบริษัทในอุบลเหรอครับหรือว่าทำเป็นฟรีแลนซ์ก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่งในอุบลนี่แหละค่ะใช่เป็นแบบว่าดูแลหลังบ้านให้เขาแต่ว่าก็คือเขาก็จะมีคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่เป็นคนทำอะไรของคอนเทนต์มาให้ตัวเราก็เป็นคนออกแบบวิดีโอแล้วก็ดูแลมีเดียให้เขาคือวิดีโออีดิเตอร์มันต้องมีกี่คนครับสำหรับบริษัทจริงๆคือมันถ้าแบบต้องทำเป็นบริษัทจริงๆอ่ะมันไม่ควรที่จะมีคนเดียวอีดิเตอร์คืออีดิเตอร์กราฟิกคือกราฟิกอย่างเงี้ยแต่ก็ประเทศไทยเนาะเขาก็จะแบบว่าเขาจ้างอีดิเตอร์1 คนมันก็แบบทำหลายอย่างอ่ะเรากราฟิกเราก็เป็นมีเดียเราก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเราคนเดียวก็แบบรับผิดชอบหลายหน้าที่แต่หลักๆเราก็แบบตัดรายการให้เขาอยู่ประมาณ4 รายการประมาณนี้แหละประกาศเป็นวิดีโอเอดิเตอร์นี่คือตอนที่เรียนมหาลัยจบอะไรมาครับจริงๆผักจบสภาพยนตร์ของมัลติภาพยนตร์ค่ะที่ไหนครับอาชีวะนี่แหละค่ะอาชีวะอุบลก็คือเป็นคนอุบลเลยเรียนที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่จริงๆแล้วไม่ใช่คนอุบลพื้นเพแต่ว่าย้ายมาเรียนตั้งแต่ชศอยู่ที่อุบลแล้วเป็นคนที่ไหนครับเป็นคน8 ริ้วค่ะเป็นคนฉะเชิงเทราทำไมถึงได้ย้ายมาอยู่อุบลนะคุณแม่เป็นคนอุบลคุณพ่อเป็นคน8 ริ้วอย่างนี้นี่เองคุณยูอะครับเป็นคนอุบลไหมอะพ่อเป็นคนมุกดาหารนะครับแต่แม่เป็นคนพิบูลเหรอไม่ใช่มีคนอุบลสักคนเลยเหรอดิแต่เกิดที่อุบลนะครับเป็นนี้แล้วก็โตที่นี่เลยใช่ฮะนอกจากคอสเพลย์เรามีงานอะไรบ้างจริงๆถักอ่านหนังสืออยู่บ้านแทบจะตลอดเลยเพราะว่าแบบว่าแบบถ้าแบบเราเป็นคนเพื่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าเหมือนมีเกี่ยวกับทำงานเขียนเป็นงานเสริมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเราทำงานเขียนด้วยเหรอใช่เป็นนักเขียนนอกจากอีดิเตอร์แล้วยังแบบเขียนหนังสือด้วยเขียนนิยายขายในเว็บนิยายเกี่ยวกับอะไรครับเป็นบอยเลิฟทั่วไปนี่แหละค่ะก็เป็นนิยายแบบว่านิยายตลาดอะไรนิยายวายใช่ไหมบอยเลิฟแน่นอนสิสาววายนะเนี่ยชอบทำไมผู้หญิงเขาถึงชอบแบบนิยายวายจังเลยอ่ะไม่ผักต้องเท้าความก่อนว่าผักก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจนใหม่ๆถึงชอบนิยายวายเพราะว่าผักอ่ะคือเราอ่ะชอบมาตั้งแต่ก่อนที่แบบวายมันจะบูมอ่ะเมื่อก่อนคือแบบว่าคนที่แบบเป็นสาววายอ่ะมันต้องเก็บตัวตนกันมากนะเพราะแบบเราจะถูกมองเป็นคนแบบไม่ปกติอ่ะที่แบบว่าไปชอบแบบว่าอะไรอย่างนั้นนะหนังสือก็ต้องแบบแอบแม่ซื้ออ่ะพี่เมื่อก่อนมังอ่ะแอบแม่ซื้ออ่ะคิดดูดิจนมาแบบปัจจุบันที่แบบว่าเหมือนมันมีแบบว่าเกี่ยวกับการแบบเปิดเผยมากขึ้นการสนับสนุน LGBTQ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของความแบบว่าแบบ
อะไรอย่างเงี้ยมันเผยแพร่มากคนก็มองมันเรื่องปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยผักก็เลยไม่ได้เข้าใจในแบบว่าสมัยนี้เขาไปทัชอะไรกัน แต่ผักก็ทำแบบมาก่อนหน้านั้นผักทำมาตลอดเลยก็เลยไม่เข้าใจ แต่คุณประกาศคือชอบผู้ชายใช่ไหมหรือว่า ผักเป็นแผ่น เป็นแพนนี่คือ แผ่นเซ็กชวลผักชอบ ได้หมดใช่ไหม ใช่ อ๋อแล้วเคยคบแสดงว่าเคยคบทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิงเกย์ผักครบมาหมดแล้ว เห ลือแค่ทอมอย่างเดียว งั้นผมถามหน่อยได้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ ระหว่างผู้ชายผู้หญิงเกย์ ผู้ชายเหรอมันจะว่ายังไงดีล่ะผู้ชายผู้หญิงอ่ะต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว ต่างยังไงครับ ต่างกันตรงที่ว่าผู้หญิงอะเขาจะมีความแบบเอาแต่ใจมากกว่าผู้ชาย ไม่ใช่ว่าไม่แบบว่าผู้ชายเพียรผลกันคือว่าความเอาแต่ใจแล้วก็เขาจะฟิลขาดง่ายกว่าผู้หญิงสำหรับคนที่ผักเคยคบมานะเขาจะฟิลเขาจะขาดง่ายกว่าแบบว่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ของแบบที่ผักเคยคบมาผู้ชายเขาจะแบบว่าเขาจะฟิลไม่ขาดง่ายเท่า ฟังเราได้นานกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้เหมือนเขาจะถ้าเป็นกับผู้หญิงอะคบกันเราเหมือนกระโจกไงผักแบบเฟียสไปผักแรงไปเขาแรงกับผักเลยนะอะไรผักง้างไปเขาก็ต่อยผักเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเปรียบเทียบแต่ไม่เคยทำอะไรกันหรอก ไม่ ประมาณนั้นแหละ ก็พูดเหมือนผู้ชายดีกว่าใช่ไหม ไม่เชิงว่าดีกว่าแต่หมายถึงว่า มันอาจจะเป็นที่ตัวบุคคลไงว่าตอนนั้นแบบว่าเราเจอคนที่มันเหมือนกระจกกับเราอ่ะมันก็เลยสะท้อนกลับมาหาเราเองอย่างเงี้ย แต่ก็คือยังดีกว่าอยู่ ใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็หาว่าผักเหยียดเพศอ่ะผักไม่ได้เหยียดแต่ผักแบบว่า ไม่เขาแบบจากประสบการณ์ส่วนตัวไงแล้วแบบเกย์ครับมันต่างจากผู้ชายธรรมดายังไง มันต่างกันตรงที่ว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิง อ๋อเหรอแต่เราก็ ใช่ เคยคบแล้วเขาคบเราได้ยังไง ผักก็ใช้ความพยายามขั้นสุดอ่ะคือเราพยายามทำให้เขาแบบเข้าใจว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาอ่ะแบบว่ามันไม่ใช่ว่าเขาแบบว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงกันตั้งแต่แรกอ่ะพี่เข้าใจป่ะล่ะแล้วแบบมันคือคนรสนิยมทางเพศแต่ผักอ่ะคือเป็นคนที่มองข้ามรสนิยมทางเพศไปแล้วผักรู้สึกว่าผักชอบคนนี้ก็คือผักชอบคนนี้ผักรักคนนี้คือผักรักคนนี้ผักก็แบบเดินหน้าอย่างเดียวก็แบบก็ทุ่มสุดตัวน่ะ ก็แบบตื้อ อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบลงนะ เพราะว่าแบบว่าแบบเขาก็ไม่ได้แบบเขาก็คงจะอินกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละ แล้วแบบเขาดีกว่าผู้ชายไหมครับ ดีกว่าตรงที่ผักชอบเขา อ๋อ จะว่ายังไงอะคือส่วนตัวผักนะผักเป็นคนที่ชอบคนเงียบๆเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เอาตรงๆนะว่าแบบเพศที่3อะเขาจะมีจริตบางอย่างที่มันจะว่ายังไงดีล่ะ มันไม่เหมือน มันได้กระถีบกว่าของแบบผู้หญิงผู้ชายน่ะแล้วมันจะแบบเราเป็นคนที่แบบทัชอะไรอย่างนี้ชอบอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเราตกหลุมรักคนแบบนี้ได้ง่าย อ๋อ ส่วนตัวนะ แต่ว่าก็ผู้ชายก็ยังดีกว่าอยู่ดี เฮ้ยคนเมื่อกี้เขาก็แบบเคยคบทั้งผู้ชายและผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังเนาะผมก็เลยถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงเขาบอกว่าผู้หญิงดีกว่าไงเพราะว่าผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงแบบเข้าใจผู้หญิงได้ง่ายกว่าเพราะผู้ชายมันโง่ไม่ใช่เพราะว่าผู้ชายไม่เข้าใจผู้หญิง ไม่จริงเพราะว่าคุณน่ะไม่พูดกันเองไม่แบบว่าเวลาคุณมีอะไรแล้วคุณไม่พูดกันคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ะแบบไม่เข้าใจกันแต่ผักจะไม่ใช่แบบนั้นผักจะไม่พูดเฉพาะตอนที่ผักรู้สึกว่าผักโกรธเพราะเวลาผักโกรธผักจะแบบชอบแบบพูดคำหยาบหรือพูดคำไม่ดีอะไรออกมาผักก็เลยเลือกที่จะแบบว่าถ้าเราโมโหเราโกรธเราแยกกันก่อนนะอะไรเงี้ยให้แบบมันเย็นแล้วกลับมาคุยกันด้วยอารมณ์กับทุกคน โอเคครับเปิดโลกมากงั้นแล้วแบบงั้นผมอยากถามอีกคำถามหนึ่งว่าเมื่อกี้โกหกว่าคำถามสุดท้าย พองั้นคุณประกาศคิดยังไงกับการแต่งงานอยากแต่งไหมส่วนตัว ส่วนตัวอยากแต่งแต่ แต่ มันอยากแต่งเพราะว่าผักอะเป็นช่างภาพแล้วผักอะถ่ายงานแต่งงานอะมาเยอะมากๆแล้วเวลาเราอยู่ในบรรยากาศนั้นเยอะๆอะมันจะซึมซับแล้วผักรู้สึกว่าเขามีความสุขจังผักก็เลยแค่อยากแต่งงาน แต่ไม่ได้นึกถึงการใช้ชีวิตคู่นะแยกกันระหว่างแต่งงานกับใช้ชีวิตคู่นะ เอาไม่อยากใช้กับเขาเหรอ ผักไม่มีแฟนอะผักก็เลยไม่รู้ว่าผักต้องแบบผักนึกหน้าตาคนนั้นไม่ออกแล้วไม่รู้ว่าต้องไปใช้ชีวิตคู่กับเขายังไงอะไรอย่างนี้ไง อ๋อ แต่ถ้าให้นึกถึงว่าอยากแต่งไหมอยากแต่งกับใครสักคน แต่ชีวิตคู่เป็นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชอบบรรยากาศงานแต่งงาน ใช่ แต่ รู้สึก ว่า ว่ามันอบอุ่นมันมีความสุขมันอะไรไปหมดอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องคาดหวังว่าแบบคนที่มาอยู่กับเราจะทำให้เรามีความสุขด้วยดิหรือเปล่า ไม่คาดหวัง เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาผักเป็นคนที่แบบว่า ชอบดูแลคนอื่น มากกว่าให้คนอื่นมาดูแลเรา เอาเราแบบเรา
เราแบบให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าเราอ ใช่ ย่างนี้ป่ะ ใช่ เราก็ไม่มีความสุขดิ ไม่จริ ห ง อเปล่า ไม่จริงผักบอกเลยว่าถ้าเราให้ความสุขเขาไปแล้วเราเห็นเขามีความสุขอะเรามีความสุข อ๋อ แต่ แต่ เป็นเหมือนผักก็คือแบบ แต่ เวลาเห็นเขาทุกข์ใจเราจะทุกข์กว่าเขาเพราะเราเป็น ขนาด คน นั้นเลยเหรอ เราเป็นคนที่ไม่ชอบเห็นแบบคนที่เราชอบคนที่เรารักคนที่เราแคร์มีความทุกข์เพราะเราจะรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ไหมเรารู้สึกว่าเราจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้รู้สึกว่าเราเซฟตัวเองได้ แต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะจะมีลิมิตในความอดทนขนาดไหนเขาจะสามารถอดทนกับแบบว่าปัญหาแล้วก็จะข้ามปัญหานั้นไปได้ไหมเราไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนทำตัวเป็นแม่ใช่ไหมเป็นผู้ให้ ไม่เชิงว่าเป็นแม่นะ แต่แบบผักก็ให้เท่าที่ผักจะให้ได้ซัพพอร์ตให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยว่าผักไม่รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เขาแบบมีความแบบไม่สบายใจมากกว่า แล้วแบบถ้าอย่างนั้นคิดยังไงกับการมีลูกครับ ส่วนตัวแบบเป็นคนอยากมีลูกไหม ส่วนตัวไม่อยากมีเลยเพราะ ไม่อยากมีเลย เพราะแต่ไหนแต่ไรมาผักรู้สึกว่าผักคอนโทรลเด็กไม่ได้ คอนโทรลตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่คอนโทรลเด็กอะค่ะ ไม่ได้ อ๋อ ไม่ว่าจะแบบเคยผ่านการเลี้ยงหลาน เคยผ่านการแบบว่า เด็กมัน ยู่บ ดื้อ หลานผักรู้สึกว่าผักคอนโทรลเขาไม่ได้ผักแล้วผักก็รู้สึกว่าผักเป็นคนที่มีความอดทนกับการแบบพูดคุยอย่างเงี้ยทำความเข้าใจผักมี แต่เด็กเขาจะไม่มียังไงคะเด็กเขาจะแบบ ใช่ เขาจะอยากทำอะไรเขาไม่มีเหตุผลในการทำอย่างเงี้ยแล้วผักเป็นคนที่ต้องการเหตุผลผักก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ผักไม่สามารถอยู่กับเด็กได้ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าแบบว่าต่อไปแบบเราเจอคนที่เรารักมากพอจนแบบเรายอมให้เขาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเปลี่ยน mindset เราก็ได้ แต่ณปัจจุบันผักยังคิดอย่างนี้อยู่ ถ้าคนที่เรารักเขาอยากมีลูกเราก็อาจจะมีให้เขา เราอาจจะแบบว่าเราอาจจะแบบซึมซับใช้ความรักจากเขาแบบมาเสริมความอดทนในใจเราอีกนิดนึงอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังเกลียดเด็กเหมือนเดิมใช่ไหม ผักไม่ได้เกลียดแต่ อ๋อ ผัก ไม่ ห ได้ มายถึง เกลีย ว่า ด ถ้าจะให้ผักมีผักก็คงจะไม่มีอย่างเงี้ยเพราะผักรู้สึกว่า อ่า ผักคงจะไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้ เออทำไมเราคิดว่าเราเป็นแม่ที่ดีไม่ได้ ผักพี่ก็ดูผักสิ ไม่เกี่ยวมันก็แค่การแต่งตัว แฟนผมก็ยังแต่ง ไม่เถอะผักรู้สึกว่าถ้าณตอนนี้ผักยังมีความสุขกับการแบบทำงาน มีความสุขกับการแบบไปใช้ชีวิตของ อ๋ ตั อ ว หมาย เอ ถึ ง งเราคิดว่าเราจะไม่สามารถให้เวลาเขาได้ในตอนนี้ ใช่ถ้าแบบว่าถ้าเราพร้อมกว่านี้เราอาจจะเปลี่ยน mindset ก็ได้ แต่ตอนนี้เราห่วงเงินมากกว่าแบบห่วงจะมีตัวเล็กอย่างนี้ไง ก็จริงครับเงินสำคัญ โอเคครับผมหมดคำถามแล้วครับ Thank you so much, Andrew and Ripid TV in the Master tier. And thank you, Brandon, Carl Nielsen, Christian, and Scott Dinsmore in the Night tier.